Christmas ดีเพื่อนๆทุกคนค่ะใกล้วันเทศกาลคริสต์มาสเข้ามาแล้วนะคะวันนี้นุ้ยมีวิธีการวาดลายธีมคริสต์มาสค่ะเป็นสีเขียวสีแดงเนื้อที่เราทำตัวอักษรสวยๆธีมคริสต์มาสเลยค่ะวิธีการวาดยังไงคะแล้วก็ทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะเพื่อนๆดูเพลินๆได้เลยนะคะ